ท่านผู้ชมดูปลาไหลใหญ่บึกเลยเลยแต่นี่ตายไม่หลอดเมื่อคืนฝนตกเอาเลยตัวหนึ่งแล้วหนึ่งตัวตัวใหญ่บึกเลยเลยสวัสดีครับพี่น้องทุกคนที่เคารพวันนี้มาชมการดักลันเอาปลาไหลได้เยอะแยะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูนี่คือลันหรือว่าลันดักอะไรนะดักปลาไหลปลาไหลอ่ะเวลาทำมาแล้วก็เยื่อมันนั้นต้องทำเป็นให้เน่าหอยเน่ากับปูเน่าเดี๋ยวไปจับให้ดีนี่ที่อยากเอาละวันนี้ต้องได้ปลาไหลแน่เลยดักแล้วนะวิธีการดักเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูนี่ดักแค่นี้โอเคนี่แหละดักปลาไหลเอาแล้วเอาแล้วง่ายไหมท่านผู้ชมนี่มันดักง่ายไงแล้วก็เอานี่ปิดไปปิดที่หน้าที่ล่องโอเคที่การดักปลาไหลปลาไหลนี่อร่อยนะท่านผู้ชมแล้วก็เป็นสมุนไพรด้วยกินแล้วแรงดีมีแรงดีโอเคไปต่ออีกนี่ที่นี่หมู่บ้านเล็กๆมีคนมานอนหาปลาที่นี่มันมีปลาเยอะแยะนะไม่ใช่ปลานิดเดียวมีปลาตัวช้อนแล้วไอ้ชะโดไอ้ปลาสวาย8โล10โลก็มีนี่หาที่จับได้อีกแล้วแค่นี้พอนี่ไม่ใช่ลำบากแค่นี้เรียบร้อยเลยดักเลยโอเคโอเคเรียบร้อย
แค่นี้จ้ะนี่ตัวนี้ปลาไหลแน่เลยเดี๋ยวท่านผู้ชมได้ดูพุงนี้พุงนี้ได้ดูแล้วได้ไม่ได้ทำให้ได้จริงทำไม่ได้จริงไม่ใส่ไม่ได้ซีมาดากันเสร็จแล้วใส่ต่อเอาแบบโบราณทำแล้วเยื่อต้องใส่หอยกับปูหอยกับปูให้เน่าก็ได้แต่ต้องต้มก็ได้เผาก็ได้ปูแล้วหอยต้องเผาก็ได้ต้มก็ได้เน่าก็ได้สามอย่างดักได้หมดเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ดูเสร็จแล้วครับวิธีในการดักเสร็จแล้วแล้วก็พรุ่งนี้จะมาดูวันนี้เสร็จทำเสร็จแล้วนี่ที่จากปลาไหลเสร็จแล้วให้ท่านผู้ชมติดตามด้วยติดตามด้วยช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเอาแล้วมาถึงที่ดูแล้ววันนี้ฝนตกเมื่อวานฝนไม่ตกวันนี้ฝนตกมาเดี๋ยวมาดูลานดักปลาไหลได้ไหมดูดูนี่ที่นี่ชาวบ้านพมงเล็กๆเขามานอนมาใส่หาปลาได้เลี้ยงครอบครัวเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้อุดลูกดีแล้วให้นี่ตัวนี้ได้ไหมวันนี้สงสัยไม่ได้นะบอกว่ามันไม่มีเลยนะมีแต่ยิงเลยอุดอยู่ตายเลยทำไมมีเขาสงสัยไม่มีมั้งแย่แล้วใส่อีกเอาแล้วเรืออีกอันหนึ่งประมาณ2ตัวนู้นไม่ได้แต่ตัวนี้ไม่ได้เดี๋ยวมาดูนี่มันคางอยู่ใส่ได้นะเดี๋ยวอุดดูดูท่านผู้ชมดูโอ้เอาแล้วดูนี่ได้แล้วนี่โอ้ตายแล้วนี่อันนี้ตายอยู่ข้างในตายเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ดูอันนี้ได้ตัวนึงได้ไหมเดี๋ยวดูแล้วก็เทออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูปลาไหลตัวใหญ่บึกเลยเลย
แต่นี่ตายไม่หลอดเมื่อคืนฝนตกเอาล่ะตัวหนึ่งแล้วหนึ่งตัวตัวใหญ่บักเคลือเลยโอเควันนี้ปลาไหลตัวหนึ่งตัวใหญ่มากเลยตัวนี้ครึ่งโลเอาแล้วปลาไหลจริงๆไม่ใช่ปลอมดูตามติดตามด้วยนะครับไลค์ Subscribe โอเคนะปลาไหลใหญ่บายบาย Subscribe ด้วยติดตามด้วย